ทำวงจิวเวลรี่สวัสดีครับลูกค้าสั่งทำกำไรเงินแบบเรียบขัดเงาฝังพลอยอะความารีนไว้ด้านหน้าและซ่อนเครื่องรางไว้ใต้กำไรลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทาง Facebook LINE หน้าร้านของเราอยู่ที่ห้างเดอะสกายอยุธยาชั้น 3